บอลเชิญยิ้มทนเห็นไม่ได้รีบเข้าคอมเมนต์หนุ่มศรรามหลังโพสต์ถึงพ่อบังเกิดเกล้าให้คุ้มครองน้องวีจิหลังประกาศหย่าอดีตเมียติ๊กเรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยล่ะค่ะเมื่อหนุ่มศรรามออกมาประกาศนะคะว่าหย่าขาดกับอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะและล่าสุดนะคะพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างหนุ่มศรรามนั้นก็ทนไม่ไหวโพสต์ถึงพ่อบังเกิดกล่าวให้คุ้มครองลูกสาวน้องวีจิค่ะหลังจากที่ประกาศหย่าขาดกับอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์โดยงานนี้นะคะหนุ่มศรรามก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าป๋าครับคุ้มครองวีจิด้วยนะครับผมวีจิโตขึ้นผมจะนำสิ่งที่ป๋าสอนผมปลูกฝังให้ลูกครับผมแฮชแท็กคุณธรรมจริยธรรมซื่อสัตย์สุจริตพอเพียงเพียงพอประหยัดอดออมตอบแทนคุณคนซึ่งทำให้งานนี้นะคะบอลเชิญยิ้มก็ทนเห็นไม่ได้ค่ะรีบเข้ามาคอมเมนต์หนุ่มศรรามทันทีหลังจากที่โพสต์ถึงพ่อบังเกิดกล่าวให้คุ้มครองน้องวีจินะคะโดยเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจค่ะชื่นชมหนุ่มศรรามอีกนะคะว่าดีงามครับและต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าบรรดาชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพียบเลยล่ะค่ะส่งกำลังใจให้กับหนุ่มศรรามนะคะและถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะเพราะว่าเรื่องนี้นะคะสาวติ๊กก็ออกมายอมรับแล้วล่ะค่ะว่าตัวเองนั้นก็ขอยอมรับผิดชอบนะคะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงินทองกันละค่ะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะสำหรับทั้งคู่และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ